ค่ะวันนี้เราจะมาทำสูตรสลายไขมันหน้าท้องนะคะดื่มสูตรนี้แค่3วันไขมันหน้าท้องจะละลายไปหมดค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะต้องใช้วัตถุดิบก็คือกล้วยมะนาวแล้วก็ขิงแล้วก็แอปเปิลนะคะสูตรนี้ดื่ม3วันไขมันจะละลายไปหมดเลยนะคะก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีทำก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาทำกับกล้วยก่อนนะคะเอาแต่เปลือกกล้วยหอมนะคะกล้วยหอม1ลูกล้างให้สะอาดเพราะว่าเราจะต้องใช้เปลือกของกล้วยค่ะตัดหัวตัดหางออกนะคะแล้วลอกเอาแต่เปลือกนะคะส่วนข้างในกล้วยนะคะตัวเนื้อกล้วยเองเราก็จะต้องใช้เหมือนกันแต่ตอนนี้เรามาทำขั้นตอนแรกก็คือเปลือกกล้วยก่อนนะคะเปลือกกล้วยก็มีประโยชน์สำหรับช่วยในเรื่องของละลายไขมันหน้าท้องเหมือนกันนะคะเปลือกกล้วยนะคะฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วตัดค่ะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะหาภาชนะเตรียมไว้เลยนะคะเราจะต้องเตรียมหม้อเพื่อทำการต้มนะคะตัดเปลือกกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะวางไว้ก่อนนะคะวัตถุดิบตัวที่2นั่นก็คือเลมอนนั่นเองค่ะเลมอน1ลูกล้างน้ำให้สะอาดนะคะตัดแล้วก็บีบเอาแต่น้ำแยกไว้ค่ะบีบเอาแต่น้ำแยกใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้ทั้งน้ำของเลมอนแล้วก็เปลือกของเลมอนค่ะหากระชอนกรองนะคะเพื่อไม่ให้มีเมล็ดลงไปนะคะหลังจากที่เราบีบของน้ำมะนาวไว้เสร็จแล้วนะแยกใส่ถ้วยวางไว้นะคะนำน้ำมะนาววางแยกไว้ก่อนเรามาทำการหั่นเปลือกของเลมอนค่ะสูตรนี้เราจะต้องใช้เปลือกของเลมอนแล้วก็เปลือกกล้วยเอาไปต้มก่อนนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กเหมือนกันค่ะสูตรนี้วิธีทำค่อนข้างจะหลายขั้นตอนหน่อยนะคะแต่ก็เป็นสูตรที่ดีค่ะเพราะว่าดื่มน้ำผลไม้สูตรนี้แล้วเขาจะช่วยไปจับไขมันส่วนเกินเวลาเราทานอาหารเข้าไปนะคะนำภาชนะมาแล้วนำ2อย่างนี้ลงใส่ในภาชนะเลยค่ะใส่หม้อที่จะต้องนำไปตั้งไฟเลยค่ะใส่เปลือกกล้วยกับเปลือกผิวเลมอนลงไปนะคะใส่ลงไปเลยแล้วเราเติมน้ำลงไป1ถ้วยตวงค่ะน้ำสะอาด1ถ้วยตวงนะคะใส่ลงไปเลยค่ะใส่น้ำสะอาด1ถ้วยตวงแล้วก็นำไปต้มบนไฟเป็นเวลา5นาทีค่ะต้มแค่5นาทีพอนะคะไม่ต้องต้มนานค่ะพอครบ5นาทีแล้วปิดไฟนะคะวางทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงมาก่อนนะคะวางทิ้งไว้เลยพอเราต้ม5นาทีก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะวางทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาทำวัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือกล้วยนั่นเองที่เราเอาเปลือกไปต้มแล้วเราก็จะนำกล้วยนะคะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะนำไปปั่นนะคะทุกคน
ตัดตัดกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะตัดเสร็จวางแยกไว้เลยค่ะมาดูวัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือแอปเปิลนั่นเองค่ะแอปเปิลจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะสีอะไรก็ได้ค่ะใช้แอปเปิล1 ลูกนะคะล้างน้ำให้สะอาดค่ะหรือว่าปอกเปลือกก่อนแล้วค่อยไปล้างก็ได้ค่ะแอปเปิล1 ลูกผ่าแล้วก็ปอกเปลือกให้สะอาดนำไปล้างน้ำนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กเหมือนกันกับกล้วยนะคะสูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะเป็นตัวจับไขมันหน้าท้องที่ดีมากๆไม่ว่าไขมันส่วนเกินตรงขาตรงหน้าท้องตรงแขนนะคะดีมากเลยค่ะหลังจากล้างแอปเปิลสะอาดแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเต๋าเลยค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะวางรวมไว้กับกล้วยเลยค่ะวัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือขิงนั่นเองค่ะขิงปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะใช้ขิงแค่1 แง่งค่ะขิงก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเต๋าค่ะขิงก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับสุขภาพร่างกายอยู่แล้วนะคะอย่างที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะหั่นเป็นชิ้นเต๋าเลยค่ะปอกเปลือกแล้วล้างน้ำให้สะอาดนะคะแล้วนำหั่นเป็นชิ้นเต๋าหั่นรวมกันกับแอปเปิลแล้วก็กล้วยเลยค่ะ3 อย่างนี้เราจะต้องนำลงเครื่องปั่นนะคะหลังจากที่ตัดส่วนผสมทั้งหมดแล้วใส่ลงในเครื่องปั่นเลยค่ะใครมีเครื่องปั่นแบบไหนก็ใช้ไปเลยนะคะตามสะดวกใส่ลงในเครื่องปั่นทั้ง3 อย่างเลยนะคะขั้นตอนนี้เราจะต้องใส่น้ำมะนาวที่บีบแยกไว้ต่างหากนะคะใส่น้ำมะนาวลงไปด้วยค่ะที่เราบีบแล้วแยกเอาไว้นะคะใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็ใส่น้ำต้มเปลือกกล้วยเปลือกของกล้วยแล้วก็เปลือกของเลมอนนะคะน้ำต้มใช้กระชอนกรองแล้วก็ใส่ลงไปในโถปั่นเลยแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะปั่นจนละเอียดจนได้ที่แล้วนะคะเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะน่าดื่มมากๆเลยนะคะเป็นตัวจับไขมันอย่างดีเลยนะคะเราก็นำใส่แก้วไว้ดื่มเลยค่ะหรือใครจะเอานำไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้นะคะดื่มเย็นๆรสชาติอร่อยนะคะเป็นเหมือนกับการดื่มน้ำปั่นผลไม้เลยค่ะวิธีดื่มนะคะวิธีดื่มวันละ1 ถ้วยหลังอาหารค่ะหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วจะเป็นมื้อไหนก็ช่างนะคะดื่มไป1 ถ้วยหรือ1 แก้วนั่นเองนะคะดื่มไป1 แก้วนะคะดื่มแค่เพียง3 วันนะคะมันจะละลายไขมันทั้งหมดที่สะสมอยู่ในท้องและร่างกายของคุณนะคะคุณจะได้เห็นหน้าท้องที่แบนเรียบและแน่นนะคะและจะได้หุ่นที่เพรียวบางคุณจะลดน้ำหนักได้1 กิโลต่อวันเลยนะคะเครื่องดื่มนี้จะช่วยระงับความหิวความอยากอาหารได้เป็นเวลานานด้วยค่ะและคุณจะลดการรับประทานอาหารของคุณด้วยผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ใจและมีประสิทธิภาพที่สุดเลยนะคะส่วนที่เหลือนะก็นำแช่ตู้เย็นเก็บในตู้เย็นได้เพียง3 วันนะคะทำต่อครั้งก็แนะนำให้ทุกคนทำดื่มแค่พอ3 ครั้งพอนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะ
ตอนนี้แขกก็ดื่มอยู่วันที่2แล้วค่ะเมื่อวานสรุปแล้วดื่มไป1 แก้วแขกก็ไม่ทานข้าวเลยทั้งวันเลยนะคะไปถึงมื้อเย็นตอนดึก4-5 ทุ่มรู้สึกหิวกินผลไม้ไปแค่1 ลูกเองค่ะนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีวันนี้แขกดื่มเป็นวันที่2ค่ะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองทำดื่มกันดูนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ